ที่ท่านชมอยู่นี้คือสะพานมรณะในเส้นทางรถไฟสายมรณะกาญจนบุรีข้างซ้ายเป็นหน้าผาข้างล่างเป็นหุบเหวที่สูงชันด้านขวาเป็นแม่น้ำแควน้อยอันคดเคี้ยวเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวนี่ครับข้างล่างจะเห็นว่าเป็นหุบเหวลึกด้านซ้ายมือเห็นว่าเป็นหน้าผาสามารถใช้มือแตะได้นะครับรถไฟห่างไปนิดเดียวแค่นั้นเองครับถ้าหากว่าไม่ระวังก็มีสิทธิ์ศีรษะแตกได้ครับเฉียดไปนิดเดียวเท่านั้นนี่เป็นไฮไลท์ของเส้นทางสายรถไฟมรณะจากสถานีถ้ำกระแสผ่านมาแล้วครับผ่านมาด้วยดีจากสะพานมรณะ